ที่วัดเริ่มเย็นแล้ว ไม่เช้า21 องศาเย็นน่าจะเย็นกว่าในกรุงเทพไก่เยอะนะลองกัน รอบทิศทางในนี้อยู่กับธรรมชาติอยู่ติดกับป่าที่จริงพื้นที่นี้ก็เขาถือว่าเป็นป่าเหมือนกันสัตว์ก็เยอะสงบเงียบห่างหมู่บ้าน2 กิโลตามหลักของพระนะออกธุดงค์อะไรเงี้ยจะพักห่างหมู่บ้าน2 กิโลไม่ได้ไม่หนวกหูแต่นี่เป็นตำราโบราณเดี๋ยวนี้เครื่องเสียงมันดังจากหมู่บ้านดังมานี้สบายเลยพอมาอยู่ที่แรกเนี่ยแถวเนี้ยกลางคืนนะเสียงนกเสียงแมลงกลางคืนเนี่ยเยอะท้องฟ้านะเต็มไปด้วยดาวในกรุงเทพไม่เห็นนะสงบสบายอยู่มาไม่นานผู้คนก็มาอยู่แถวนี้เยอะขึ้นความสงบก็เริ่มหายไปโลกก็เป็นอย่างนี้หาที่สงบสันติจริงๆหายากผู้คนมันเยอะกระทบกระทั่งเบียดเบียนกันถ้าดูข่าวพวกเราดูข่าวมีแต่เรื่องร้อนๆทั้งนั้นนี่พวกเรานักปฏิบัติเราจะรู้ว่าโลกมันก็อย่างนั้นแหละสัตว์ในโลกก็กระทบกระทั่งกันเบียดเบียนกันเป็นเรื่องปกติมันจะให้สบายตลอดเวลาอย่างที่เราต้องการนะเป็นไปไม่ได้นี่ถ้าใจเราปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงนะปฏิเสธตรงนี้ใจมันจะทุกข์ขั้นแรกเราภาวนายังไม่เก่งนะเรามองอะไรเราก็มองเอาตัวเองเป็นตัวตั้งเราว่าโลกข้างนอกเต็มไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนมีแต่เรื่องหนักนะหนักหัวหนักสมองหนักจิตใจอะไรเงี้ยเต็มไปด้วยของหนักในโลกใจเราก็ดิ้นไปเรื่อยๆอยากจะพ้นไปจากที่ไม่ดีอยากอยู่ในสิ่งที่ดีๆมีแต่ความอยากใจดิ้นรนอยากพ้นไปจากสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่ามันพ้นไม่ได้หนีไปได้ช่วงหนึ่งนะเดี๋ยวอารมณ์ที่ไม่ถูกใจมันก็ตามมาอีกเหมือนอย่างเราอยู่ในเมืองกรุงเทพนี่อยู่ย่านนี้รถติดมากไม่อยากอยู่แล้วย้ายบ้านไปเดี๋ยวที่อื่นก็ติดเหมือนกันคนไม่ได้ภาวนาเนี่ยเราจะโทษคนอื่นโทษสิ่งอื่นว่านำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้เราแล้วเราก็ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีอยากได้สิ่งที่ดีใจเราร้อนไปด้วยหนักไปด้วยถ้าภาวนาเป็นนะค่อยๆภาวนาไปใจเราเห็นความจริงใจเข้าถึงธรรมะของจริงมันจะพบว่า
โลกข้างนอกนะจริงๆแล้วว่างเปล่าใจเราต่างหากนะที่วุ่นวายภาวนาไม่เป็นเราก็โทษว่าสิ่งอื่นทำให้เราวุ่นวายภาวนาเป็นเราจะรู้เลยว่าตัวเราเองแล้วสร้างความทุกข์ความวุ่นวายให้จิตใจตนเองโลกข้างนอกมันก็แค่รูปที่เรามองเห็นเสียงที่เราได้ยินกลิ่นที่เราสัมผัสรสที่เราสัมผัสความเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวอะไรที่มาสัมผัสร่างกายโลกข้างนอกก็แค่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเท่านั้นเองโผฏฐัพพะโดยตัวของมันเองแล้วมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่มีใครหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงได้นี่พอเราภาวนาเราจะเห็นพอตาเรามองเห็นรูปใจเราก็กระเพื่อมหวั่นไหวชอบบ้างไม่ชอบบ้างเจอรูปที่พอใจก็ชอบเจอรูปที่ไม่พอใจก็ไม่ชอบใจที่ชอบใจที่ไม่ชอบเนี่ยมันก็เพิ่มหวั่นไหวถ้าเราดูเป็นเราจะรู้ว่าโลกรูปภายนอกนะว่างเปล่าไม่มีน้ำหนักอะไรเลยลองดูพระพุทธรูปข้างหลังหลวงพ่อสิหนักไหมไม่หนักไม่มีน้ำหนักอะไรเลยเนี่ยโลกภายนอกจริงๆนะมันก็เป็นอย่างที่มันเป็นไม่มีน้ำหนักอะไรใจเราที่เข้าไปแบกเข้าไปรับไว้มันหนักเมื่อก่อนหลวงพ่ออยู่ที่สวนโพสมัยอยู่แรกๆเป็นท้องนามองไปได้ไกลเป็น10กิโลเลยจากสวนโพที่หลวงพ่ออยู่นะมองออกไปเห็นภูเขา3 ลูกภูเขาเนี่ยมันเรียงกันสวยใช่นะ3 ลูกมองจากสวนโพเนี่ย3 ลูกเนี่ยเท่ากันสวดทรงดีเข้าไปดูใกล้ๆนะเปลี่ยนมุมไปไม่สวยหรอกน่าเกลียด3 ลูกเนี่ยเรียงกันนะเว้นระยะห่างเท่ากันด้วยดูงามหลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อก็ดูไปอยู่ใหม่ๆภาวนากำลังเร่งความเพียรอยู่ดูไปที่ภูเขาภูเขาทั้ง3 ลูกเนี่ยไม่มีน้ำหนักมันก็คือแสงที่มากระทบตาเราเท่านั้นเองแสงสะท้อนภูเขาไม่ได้มาทับเราซะหน่อยงั้นเราไม่ได้ไปแบกไปหามไว้นะภูเขาก็ไม่หนักแต่ใจเราต่างหากนะที่หนักโลกนี้ว่างเปล่าแต่ใจเราไม่ว่างเปล่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ต่างหากปัญหาที่ทำให้เราทุกข์เสียงข้างนอกนะมันก็แค่ความสั่นสะเทือนของอากาศนี่พอเราไปรับรู้เขาเราก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างเกิดความหนักใจขึ้นมาหนักเสียงที่เพราะก็ทำให้ใจกระเทือนเสียงที่ไม่เพราะนะก็ทำให้ใจกระเทือนเสียงที่ชอบก็ทำให้ใจสะเทือนเสียงที่ไม่ชอบใจก็กระเทือนเหมือนกันเสียงมันก็แค่เสียงแต่ใจเรามันไม่เท่ากันมันกระเพื่อมหวั่นไหวกลิ่นรสสัมผัสอะไรก็เหมือนกันหมดเลยดูไปตัวที่เป็นปัญหาเนี่ยไม่ใช่โลกข้างนอกโลกข้างนอกก็เป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละอย่างคนเขาตีกันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราคนทะเลาะกันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราถ้าเราเข้าพวกเข้าข้างนี้เกลียดข้างนี้อะไรก็กระเทือนไปด้วยชอบไม่ชอบเกิดขึ้นใจก็กระเทือนเนี่ยพอเราเห็นความจริงนี้เราค่อยสังเกตใจเราถ้าตามองเห็นรูปจิตก็พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบเกิดขึ้นแล้วจิตก็ดิ้นรนถ้าชอบ
ก็อยากรักษารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นไว้นานๆถ้าไม่ชอบก็อยากให้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นหายไปเร็วๆตรงที่ใจมีความอยากขึ้นมานะมันพอใจมันชอบมันก็อยากขึ้นมาเจออารมณ์ที่ชอบก็อยากให้มันอยู่นานๆมันหายไปนะก็อยากให้มันคืนมาหรือมันยังไม่มาก็อยากให้มันมาเร็วๆเจอของไม่ชอบไม่อยากให้มันดับไปเร็วๆดับไปแล้วก็ไม่อยากให้มันมาอีกอะไรเงี้ยเนี่ยใจเรามีแต่คำว่าอยากบ้างไม่อยากบ้างวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยตามความชอบความไม่ชอบใจเรายังไม่เห็นความจริงนะว่าโลกมันก็เป็นแค่โลกรูปก็แค่รูปเสียงก็แค่เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็แค่กลิ่นรสโผฏฐัพพะโผฏฐัพพะคือสิ่งที่มากระทบร่างกายเรามันก็แค่ธรรมดานะเป็นโลกข้างนอกไม่ได้นำความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรมาให้เราตัวที่ทำให้เราจิตใจเราทุกข์ก็คือใจเราเองที่ไม่ฉลาดมันไปหลงรักหลงชังสิ่งต่างๆงั้นพอเรามาหัดภาวนานะเราจะเห็นตากระทบรูปใจยังไม่ว่าอะไรเฉยๆในขณะที่ตาเห็นรูปเนี่ยใจยังเฉยๆอยู่เสร็จแล้วมันเกิดการแปลความหมายว่าเนี่ยรูปนี้คืออันนี้รูปนี้คือคนนี้คนนี้นิสัยดีคนนี้สวยนะเราพอใจอะไรเงี้ยใจเราก็เกิดชอบขึ้นมาพอชอบเราก็อยากได้คนนี้มาอยู่กับเราถ้าได้มาแล้วเราจะต้องมีความสุขมากแต่จริงๆความสุขไม่เคยเที่ยงเลยสุขแค่เวลาที่นึกถึงอารมณ์ที่ถูกใจอันนั้นพอไปนึกถึงสิ่งอื่นความสุขนะจากสิ่งนั้นจากคนนั้นนะก็ไม่มีจริงหรือความทุกข์ก็เหมือนกันมันทุกข์อยู่ชั่วการคิดของเราเท่านั้นเองอย่างเราอกหักนะพวกเราหลายคนคงจะอกหักเคยเป็นนะเวลาเราอกหักเราสังเกตไปนะมันไม่ได้อกหักทั้งวันทั้งคืนมันอกหักตอนที่เราคิดถึงเขาเท่านั้นแหละถ้าเราตอนนั้นต้องไปคิดเรื่องอื่นเราก็ไม่อกหักแม้ความทุกข์จากการอกหักก็เป็นแค่ความคิดของเรามาจากความคิดของเราไม่ใช่มาจากคนอื่นเลยอย่างเราเห็นคนเขาตีกันนะเราไม่ได้ไปยุ่งด้วยไม่ได้เป็นพวกไหนมันก็แค่รูปที่เห็นคนเขาตีกันนะมันก็เหมือนเราดูโทรทัศน์ดูหนังอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราแต่ถ้าเราแค่ดูหนังนะไม่ใช่ของจริงด้วยนะแล้วเราอินนะใจเราก็กระเทือนหนังมันเล่นอย่างนี้เราก็ร้องไห้ได้มันเล่นอย่างนี้เราก็หัวเราะได้ทั้งที่มันเป็นแค่รูปที่ตามองเห็นเท่านั้นหรือมันเป็นแค่เสียงที่เราได้ยินเท่านั้นเองอย่างเราได้ยินคนมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยคลื่นเสียงมันกระทบหูเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะใจเฉยๆแต่พอเราแปลความหมายแล้วมันขำบ้างฟังแล้วเศร้าบ้างโกรธบ้างอะไรเงี้ยนะมันมาจากใจเราทั้งนั้นเลยงั้นถ้าเราพยายามเรียนรู้ลงมาที่ใจเรานะตาเห็นรูปจิตชอบไม่ชอบขึ้นมายินดียินร้ายขึ้นมาแล้วก็เกิดความอยากเกิดความยึดถือเกิดความดิ้นรนนะแล้วก็เกิดความทุกข์เกิดความอยากก็คือตัวตัณหาอยากมากๆก็ยึดถือนะตัวนี้ตัวอุปาทานแล้วเกิดความดิ้นรนตัวนี้คือตัวภพนะแล้วก็มีตัวกูเข้ามาคือตัวชาตินะ
แล้วก็มีตัวทุกข์ตามมามีความอยากมีความยึดมีความดิ้นรนนะมีตัวเราขึ้นมาแล้วก็มีตัวทุกข์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นความทุกข์ในใจแล้วนี่มันเป็นกระบวนการปรุงแต่งภายในใจของเราเองคนอื่นสิ่งอื่นนะสร้างปัญหาให้ชีวิตเราได้อย่างตกงานเป็นปัญหาอกหักเป็นปัญหาไปธุระแล้วรถติดไปไม่ได้นะเป็นปัญหาแต่มันไม่ใช่ความทุกข์ความทุกข์มันต้องผ่านกระบวนการปรุงแต่งในใจของเราซะก่อนอารมณ์นี้ชอบใจอารมณ์นี้ไม่ชอบใจนะเกิดอยากเกิดยึดนะเกิดความดิ้นรนปรุงแต่งเกิดตัวเราของเราเราอย่างโน้นเราอย่างนี้เราแย่แล้วเราไปไม่ทันแล้วนะตามนัดรถติดแล้วเราก็ทุกข์งั้นความทุกข์จริงๆเป็นกระบวนการที่จิตใจเราปรุงแต่งขึ้นมาส่วนโลกข้างนอกนั้นมีแค่ปัญหาเท่านั้นเองปัญหากับทุกข์เป็นคนละอย่างกันปัญหานะมันเกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างใครเคยอ่านสามก๊กน่าจะเข้าใจเริ่มต้นของหนังสือสามก๊กบอกว่าแผ่นดินจีนนะเป็นสุขแล้วก็เป็นศึกคือสงบนะแล้วก็เกิดสงครามสลับกันอยู่อย่างเงี้ยไม่เคยยุติเลยที่จริงแล้วมันไม่ใช่เฉพาะเมืองจีนนะที่ไหนก็เป็นเมืองไทยเห็นไหมสงบอยู่ได้ไม่กี่ปีก็ต้องวุ่นวายอีกวุ่นวายอยู่ช่วงหนึ่งเดี๋ยวก็สงบอีกมันเป็นอย่างนี้มาตลอดเนี่ยโลกมันกระเพื่อมหวั่นไหวโลกมันเป็นอย่างนั้นนะแต่ใจเราจะทุกข์หรือไม่ทุกข์อยู่ที่ตัวเราเองงั้นพยายามมาเรียนรู้ความจริงนะให้เห็นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปสัมผัสเนี่ยมันเป็นแค่ของชั่วคราวจิตใจของเราที่ไปสัมผัสอารมณ์ภายนอกก็เป็นของชั่วคราวไม่ยั่งยืนบังคับไม่ได้เช่นเดียวกับของข้างนอกพอเราภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ยถึงจุดหนึ่งนะใจมันคลายความยึดถือออกไปมันจะไม่ทุกข์เพราะสิ่งที่มันไม่ยึดมันทุกข์ก็เพราะว่ามันยึดไม่ทุกข์มันไม่ยึดนี่ทำไงจะไม่ทุกข์นะเราภาวนาไปสิสังเกตดูในใจเราตาหูจมูกลิ้นกายกระทบอารมณ์ภายนอกใจกระทบความคิดของตัวเองความจำได้หมายรู้ของตัวเองแล้วมันเกิดชอบไม่ชอบขึ้นมาให้รู้เข้าไปถ้าเรารู้เข้าไปกระทบอารมณ์อย่างนี้ชอบรู้ทันกระทบอารมณ์อย่างนี้ไม่ชอบรู้ทันดูแค่ใจชอบใจไม่ชอบเท่านี้แหละพ้นทุกข์ได้นะพูดอย่างเสียงดังนิดหนึ่งนะด้วยความมั่นใจแค่เห็นใจที่ชอบใจที่ไม่ชอบดูไปเถอะกระทบรูปอย่างนี้ชอบกระทบรูปอย่างนี้ไม่ชอบได้ยินเสียงอย่างนี้ชอบได้ยินเสียงอย่างนี้ไม่ชอบพอเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้นะต่อไปมันจะเห็นเลยความรู้สึกชอบนะก็ไม่ยั่งยืนความรู้สึกไม่ชอบก็ไม่ยั่งยืนเมื่อเห็นตรงนี้แล้วนะความยินดียินร้ายอะไรต่างๆจะค่อยๆลดลงอย่างเรารักร่างกายเนี่ยร่างกายก็เป็นของถูกรู้ถูกดูมาดูใกล้ตัวเข้ามาอีกไม่ต้องดูโลกข้างนอกดูใกล้ตัวเข้ามาอีกเวลาร่างกายเราเจ็บป่วยใครเป็นคนเจ็บความเจ็บมันอยู่ที่ร่างกายใช่ไหมแต่ทำไมใจเป็นทุกข์ร่างกายเป็นวัตถุร่างกายไม่เคยเจ็บจริงความเจ็บปวดทั้งหลายในร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่ตัวร่างกายอย่างร่างกายเรานั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่นานๆมันเมื่อยขึ้นมาเนี่ยสังเกตไหมว่าความเมื่อยกับร่างกายเราคนละอันกันร่างกายมันนั่งอยู่ตั้งนานแล้วมันยังทีแรกมันไม่เมื่อยนั่งไปนั่งมา
มันเมื่อยขึ้นมาความเมื่อยกับร่างกายก็เป็นคนละอันกันเนี่ยย้อนมาดูนะมันก็คล้ายๆของข้างนอกนั่นแหละอารมณ์นี้ชอบอารมณ์นี้ไม่ชอบนี่ในร่างกายเราเนี่ยมีความเจ็บปวดอะไรเกิดขึ้นนะใจมันไม่ชอบร่างกายไม่เคยบ่นแต่ใจบ่นใครเป็นคนเจ็บมันเจ็บอยู่ที่กายใจไม่ได้เจ็บแต่ใจเป็นคนบ่นนะนี่ค่อยๆดูลงไปเวลาร่างกายมีความสุขจิตใจก็เป็นคนเพลิดเพลินใครกินข้าวแล้วเพลิดเพลินบ้างมีไหมยกมือให้หลวงพ่อดูซิตอนกินแล้วมีความสุขเพลินใครเป็นคนกินร่างกายเป็นคนกินใจเป็นคนเพลินใช่ไหมใจเนี่ยนะวุ่นวายกับเขาทุกอย่างวุ่นวายกับสิ่งภายนอกไม่พอนะมาวุ่นวายกับร่างกายมาวุ่นวายกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็วุ่นวายกับความคิดของตัวเองความปรุงดีปรุงชั่วของตัวเองเนี่ยจิตใจเป็นตัวยุ่งที่สุดเลยนี่เรามาเฝ้ารู้เฝ้าดูนะจิตใจเราชอบก็รู้จิตไม่ชอบก็รู้นะจิตมันสุขมันก็ชอบมันไม่สุขมันก็ไม่ชอบนะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูลงไปหรือมันอยากนะมันอยากอย่างโน้นอยากอย่างนี้พอมีความอยากเกิดขึ้นใจก็เริ่มดิ้นรนเข้าไปยึดถือจริงจังยิ่งยึดมากก็ยิ่งดิ้นรนมากยึดน้อยก็ดิ้นรนน้อยอย่างสมมติพ่อแม่เราจะตายเรายึดถือแรงเราไม่อยากให้ตายยังไงก็ไม่ยอมให้ตายพยายามรักษาเต็มที่เลยดิ้นรนมากเราอยากให้เขาอยู่นานๆลืมถามไปว่าเขาอยากอยู่หรือเปล่าเขาเจ็บมากๆเขาอาจจะไม่อยากอยู่ก็ได้ใจเราต่างหากอยากมากก็ยิ่งดิ้นรนมากอยากน้อยก็ดิ้นรนน้อยไม่อยากก็ไม่ดิ้นรนถ้าไม่ดิ้นรนก็ไม่ทุกข์มันทุกข์เพราะมันดิ้นงั้นอย่างเวลาเราไม่สบายมากๆนะเราอยากหายนะแล้วมันทำท่าจะตายนะทุกข์มากนะแต่ถ้าเราไม่ได้มีความอยากว่าร่างกายต้องอยู่กับเราได้120 ปีอะไรเงี้ยหรือ100 ปีคิดแค่ว่าอยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นใจไม่ดิ้นรนมากใจไม่ทุกข์อันไหนที่หวงมากรักมากดิ้นรนมากก็ทุกข์มากนะหวงน้อยยึดถือน้อยดิ้นรนน้อยก็ทุกข์น้อยไม่มีความหวงแหนนะไม่มีความยึดถือไม่มีความดิ้นรนก็ไม่ทุกข์มันจะหมดความหวงแหนดิ้นรนได้นะต้องเห็นความจริงคอยดูความจริงของร่างกายดูความจริงของจิตใจไปมันหวงแหนอะไรบ้างมันหวงแหนร่างกายมันหวงแหนความรู้สึกดีๆมันเกลียดอะไรมันเกลียดร่างกายที่ไม่ดีร่างกายแก่ร่างกายเจ็บร่างกายจะตายอะไรไม่ชอบอย่างเงี้ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะจะเห็นนะร่างกายมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติธรรมดามันเกิดมาแล้วมันก็โตขึ้นมาแล้วมันก็แก่ไปมันก็เจ็บแล้วมันก็ตายไปพอใจเห็นความจริงใจยอมรับความจริงสิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปใจยอมรับความจริงได้ใจก็จะไม่ดิ้นรนไม่ปฏิเสธความจริงแก่ขึ้นมาก็ไม่ปฏิเสธความจริงใจก็ไม่ดิ้นรนใจก็ไม่ทุกข์เจ็บขึ้นมาก็ไม่ปฏิเสธความจริงว่าเราต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องอยากไม่เจ็บป่วยเลยอย่างเงี้ยนะไม่อยากไม่ยึดไม่ดิ้นรนก็ไม่ทุกข์อีกร่างกายมันก็เป็นอย่างที่มันต้องเป็นถึงเวลามันก็ตายไปแตกสลายไปใจมันไม่ได้เกี่ยวข้องความรู้สึกในใจเราก็เหมือนกันความสุขความทุกข์ความดีความชั่วทั้งหลายเรามีสติรู้เท่าทันเราก็เห็นว่าทุกอย่างมันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปไม่มีอะไรคงที่ความสุขในใจเราไม่คงที่ความทุกข์ในใจของเราก็ไม่คงที่ความเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์
ก็ไม่คงที่ความดีทั้งหลายก็ไม่คงที่ก็ความดีคงที่นะความดีพัฒนาไม่ได้เพราะมันคงที่นี่ความดีไม่คงที่มันอาจจะเพิ่มขึ้นอาจจะลดลงความชั่วก็ไม่คงที่อาจจะเพิ่มขึ้นอาจจะลดลงอาจจะหายไปนะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงในใจของเรานะสุขทุกข์เฉยๆในใจดีชั่วโลภโกรธหลงอะไรในใจเฝ้ารู้เฝ้าดูไปจนมันเห็นความจริงธรรมดามันธรรมดาธรรมชาติมันเป็นอย่างเนี้ยตรงที่เราคำว่ามันเป็นอย่างนี้แหละก็คือเป็นธรรมดามันต้องเป็นอย่างเนี้ยธรรมชาติคือสภาวะที่เกิดขึ้นมาชาติแปลว่าความเกิดธรรมชาติคือสภาวะที่ยังเกิดได้ส่วนธรรมะเป็นสัจจะเป็นความจริงไม่ตายความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเพราะฉะนั้นอย่างเราเห็นร่างกายนะร่างกายเป็นธรรมชาติเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปความรู้สึกสุขทุกข์ดีชั่วในใจเราก็มีธรรมชาตินะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องดับไปเหมือนกันเฝ้ารู้จนกระทั่งเราเห็นยอมรับความเป็นธรรมดาของมันธรรมดาของกายซึ่งเป็นธรรมชาติที่เกิดดับเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาธรรมดาของจิตใจซึ่งเป็นของเกิดดับก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเรียนรู้ของที่ไม่แน่นอนไม่ยั่งยืนนะจนเห็นว่ามันธรรมดาตรงที่มันธรรมดานั่นแหละมันยั่งยืนมันไม่ตายความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้หรือไม่ตรัสรู้ความจริงอันนี้ก็ยังมีอยู่นิพพานไปแล้วความจริงก็ยังมีอยู่สัจธรรมยังดำรงอยู่เราจะภาวนาดูความจริงของธรรมชาติที่เกิดดับนี่แหละจนเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแล้วดับทั้งสิ้นใจยอมรับความจริงได้ก็เรียกใจเข้าถึงธรรมะเข้าถึงความจริงใจก็หมดความดิ้นรนหมดความรักหมดความหวงแหนในของซึ่งไม่ยั่งยืนเมื่อมันเป็นอย่างนี้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในร่างกายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในจิตใจจิตใจจะไม่ยึดถือไม่หวั่นไหวแล้วเราจะพบอย่างหนึ่งเมื่อภาวนาไปถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยใจของเรากับโลกภายนอกเนี่ยเสมอกันโลกภายนอกว่างเปล่านะเป็นความว่างใจเราก็เป็นความว่างใจที่มันไม่ว่างมาแต่ก่อนนะเพราะมันโง่มันไม่เข้าใจความเป็นจริงคือไม่เข้าใจธรรมะของธรรมชาติเราพามันเรียนรู้ความจริงของร่างกายของจิตใจไปร่างกายจิตใจเป็นตัวธรรมชาติธรรมชาติคือสภาวะที่เกิดได้ก็ดับได้ส่วนธรรมะเฉยๆนะไม่มีเกิดไม่มีดับเนี่ยเราเรียนนะจนกระทั่งเข้าใจธรรมชาติของกายมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายโอเคแค่นี้นะไม่หวั่นไหวแล้วเข้าใจธรรมชาติของความรู้สึกนึกคิดในจิตใจมันต้องเปลี่ยนแปลงโอเคมีแล้วก็มีหมดก็หมดใจไม่กระเพื่อมหวั่นไหวใจไม่กระเพื่อมนะราบเป็นหน้ากลองเลยสำนวนโบราณนะราบเรียบเป็นหน้ากลองเลยสมัยนี้คงไม่รู้จักกลองแล้วไม่รู้จะเรียบเหมือนอะไรเรียบเหมือนกระจกมั้งเรียบเรียบเหมือนแผ่นกระจกโลกภายนอกมันว่างเปล่าอยู่แล้วใจต่างหากเข้าไปยึดถือโลกภายในคือจิตใจของเรามันมีน้ำหนักขึ้นมาเพราะมันไปยึดถือสิ่งต่างๆเมื่อมันเห็นความจริงของกายของใจเห็นความจริงของธรรมชาติทั้งหมดเห็นความจริงของโลกถ้าเรียนรู้ลงมาที่กายหรือใจตัวเองจนแจ่มแจ้งนะจะเข้าใจโลกทั้งโลกเลยที่เรียกว่าโลกวิถูเข้าใจโลกอย่างแจ่มแจ้งเพราะมันเป็นสิ่งเดียวกันร่างกายเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกรู้สึกไหมร่างกายเรามันเป็นสมบัติของโลกนะเป็นวัตถุธาตุ
เราผลิตธาตุก้อนนี้ขึ้นมาได้เองเหรอไม่ได้นะแต่ใจเราเข้าไปยึดถือนี่เราก็เดือดร้อนขึ้นมาเพราะไอ้ตัวนี้แก่ตัวนี้เจ็บตัวนี้ตายตัวจิตใจความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายมันก็แค่ความรู้สึกนึกคิดเท่านั้นเองเหมือนฝันอยู่ถึงเวลาก็หมดไปสิ้นไปนะถ้าใจเรายึดถือเราก็ทุกข์เนี่ยเรียนรู้ความจริงนะในรูปธรรมในนามธรรมเชิญเข้าใจว่าโอ้ธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ธรรมดาของธรรมชาติก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพอใจเข้าใจตรงนี้นะใจก็ไม่เข้าไปยึดถืออย่างเราภาวนาเนี่ยเห็นนะกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตมันปล่อยวางกายนะมันไม่ยึดถือกายมันจะไม่ทุกข์เพราะกายอีกแต่ถามว่ากายเจ็บได้ไหมกายเจ็บได้กายแก่ได้กายตายได้เป็นธรรมชาติอย่างนั้นแต่จิตมันเข้าถึงธรรมมันรู้ว่าธรรมดาคำว่าธรรมก็คือธรรมดานั่นแหละธรรมดาของร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเพราะฉะนั้นเวลากายจะแก่จะเจ็บจะตายธรรมดาใจไม่ทุกข์ด้วยเวลาความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายผ่านมาเนี่ยความสุขผ่านมาแล้วก็รู้ของธรรมดาเดี๋ยวก็หายไม่หวั่นไหวไม่หลงเพลิดเพลินความทุกข์ผ่านมาเราก็รู้ว่าธรรมดามันจะต้องหายไปใจก็ไม่ได้ชิงชังรังเกียจเลยใจเสมอภาคนะกับทุกสิ่งทุกอย่างใจมันเสมอภาคแล้วเนี่ยมันไม่กระเพื่อมหวั่นไหวไม่ดิ้นรนปรุงแต่งใจมันพ้นจากทุกข์นะแล้วเราจะพบว่าใจเราเนี่ยไม่มีน้ำหนักโลกข้างนอกไม่มีน้ำหนักใจนี้ก็ไม่มีน้ำหนักจิตใจกับธรรมชาติที่แวดล้อมอยู่คำว่าธรรมชาติกว้างนะตั้งแต่ความรู้สึกร่างกายโลกภายนอกนี่เป็นธรรมชาติรวดเลยจิตของเรากับธรรมชาติที่แวดล้อมจิตอยู่นะเป็นสิ่งเดียวกันเสมอกันเป็นความว่างเปล่าเสมอกันไม่มีตัวตนไม่มีเจ้าของเหมือนกันเมื่อเข้าถึงตรงนี้แล้วนะเราจะเข้าถึงความสุขที่ไม่มีอะไรเสมอเหมือนเรียกว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุญญังว่างงั้นนิพพานไม่ได้ภาวนาไปแล้วก็ตายไปแล้วก็ไปถึงนิพพานนะนิพพานตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยใจพ้นจากตัณหาก็ถึงนิพพานตรงนั้นเลยพ้นจากความอยากพ้นจากความยึดพ้นจากความดิ้นรนปรุงแต่งก็ถึงพระนิพพานตรงนั้นแหละยากไหมเรียนรู้ธรรมชาติจนเห็นว่าธรรมดาของธรรมชาติเป็นยังไงร่างกายเราเป็นธรรมชาติธรรมดาของมันนะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายก็เป็นธรรมชาติเกิดแล้วต้องดับทั้งสิ้นควบคุมไม่ได้บังคับไม่ได้ใจเห็นความจริงของกายของใจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะในสุดก็วางถ้ายังดูเข้ามาไม่ถึงตัวนี้ดูโลกข้างนอกก็ได้เวลาคนที่เราไม่รู้จักตายเนี่ยใจเราหวั่นไหวไหมคนที่เรารักตายใจเราหวั่นไหวไหมคนสองคนมันก็คนเหมือนกันแต่ทำไมเราหวั่นไหวไม่เท่ากันเพราะใจเราให้ค่าไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจริงๆโลกเนี่ยไม่ได้มีอะไรร่างกายนี่ก็ส่วนหนึ่งของโลกถ้ามันต้องตายมันก็เหมือนคนอื่นตายคนที่เราไม่รู้จักคนแปลกหน้าตายเราเฉยๆนะงั้นใจมันจะไม่ดิ้นมีแต่ความสงบสุขนะไม่ต้องเรียกร้องหาสันติภาพที่ไหนหรอกสันติภาพในโลกไม่มีเพราะโลกนี้ก็เพื่อหวั่นไหวอยู่ตลอดเวลาสันติภาพอยู่ในใจของเราเองไม่ต้องเรียกร้องเพราะเรียกร้องยังไงก็ไม่ได้ยิ่งอยากยิ่งไม่มีสันติภาพหมดอยากนั่นแหละถึงจะเจอสันติภาพภาวนานะถ้าวันหนึ่งจะเห็นของดีของวิเศษเส้นทางที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยนานๆถึงจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนานถึงจะมีพระพุทธเจ้ามาสอนนะช่วงที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราระลึกชาติได้นะครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกว่า
มันใจมันวังเวงไม่ชั่วเพราะว่าเคยชินที่จะไม่ชั่วไม่ยอมทำชั่วหรอกมีศีลมีมาก่อนพระพุทธเจ้าศีลมีอยู่แล้วพวกนักปราชญ์เขาคิดศีลขึ้นมาได้สมาธิก็มีอยู่แล้วตัวที่ขาดก็คือปัญญาที่จะเห็นความจริงของธรรมชาติวิธีการที่จะเห็นความจริงของธรรมชาติคือวิปัสสนากรรมฐานถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่มีการสอนวิปัสสนานี่พวกเรามีบุญนะเรายังทันได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะสูญหายไปอย่าประมาทนะรีบปฏิบัติเขารีบเรียนรู้รีบปฏิบัติฟังรอบเดียวไม่เข้าใจไปดู YouTube หลวงพ่อดูหลายๆที่หลายๆครั้งนะเดี๋ยวก็เข้าใจต้องรีบแล้วนะช้าไม่ได้นะอย่านึกว่าศาสนาพุทธจะอยู่ในเมืองไทยตลอดไปนะสถาบันอะไรๆนี่ดูคนมันสั่นคลอนไปหมดศาสนาจะมีความหมายอะไรสุดท้ายไม่มีเนี่ยหลวงพ่อที่ทุ่มเทสอนไปเมืองจีนสอนไปอะไรนะหวังจะกระจายธรรมะออกไปต้นไม้ในป่าตรงนี้อาจจะต้องสูญพันธุ์ไปแต่เราหว่านเมล็ดลงไปที่อื่นนะหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปที่อื่นยังอาจจะไปอยู่ที่อื่นแล้วพวกเราถ้าวันหนึ่งต้องดิ้นรนขนขวายไปเรียนศาสนาพุทธจากประเทศอื่นมันลำบากกว่าที่จะเรียนตอนนี้เยอะเลยแค่ภาษาก็ลำบากนะอย่างคนจีนมาเรียนกับหลวงพ่อนะมาตั้งแต่พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เริ่มพูดรู้เรื่องแล้วภาวนากันดูความเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนนะดูดีขึ้นเยอะเลยเขาเริ่มเข้าใจหลวงพ่อหวังว่าคนเหล่านี้แหละต่อไปจะกลับไปเมืองจีนได้นะเอาธรรมะไปเผยแพร่ได้เผื่อคนไทยรักษาไว้ไม่ได้เด็กรุ่นหลังๆไม่ได้สนใจธรรมะแล้วนะอะไรๆก็ไม่สนใจนะมันเชื่อแต่เพื่อนนั้นเป็นธรรมชาติของเด็กแล้วเพื่อนมันก็คุยกันทางไลน์ทางเฟซทางIGทางอะไรก็มันก็เชื่อตามกันไปข้อเท็จจริงเป็นไงไม่ได้รู้เรื่องฮะพอเขาสำรวจแล้วคนไทยไม่ค่อยอ่านหนังสือน้อยเพราะงั้นความรอบรู้จริงจังอะไรไม่มีมันก็แล้วแต่ใครก็จะยุใครก็จะชักจูงไปงั้นคนเหล่านี้รักษาชาติบ้านเมืองไม่ได้หรอกนะไม่มีคุณภาพไม่รู้เหตุรู้ผลอะไรงั้นศาสนาจะหมดเราต้องเรียนตอนนี้ยังไม่หมดรีบเรียนไว้เรารีบภาวนาให้เราได้แก่นสารสาระนะอย่างน้อยได้เป็นพระโสดาบันไว้ก่อนพระโสดาบันนะเห็นความจริงแล้วตัวเราไม่มีกายนี้ไม่ใช่เราใจนี้ไม่ใช่เราไม่มีตัวเราที่ไหนเลยงั้นเราเรียนรู้อยู่ที่กายที่ใจนะดูไปเรื่อยๆเห็นมันทำงานได้เองไม่ใช่เราหรอกได้ธรรมะขึ้นมานะถ้าต้องตายไปได้โสดาแล้วต้องตายไปนะก็เกิดอีกไม่กี่ครั้งเดี๋ยวก็จบแล้วใจมันคล้ายๆมันหล่นลงไปในกระแสน้ำที่เชี่ยวแล้วนะถูกน้ำซัดไปเดี๋ยวก็ออกไปสู่ทะเลได้ถ้ายังติดอยู่บนภูเขาอะไรเงี้ยห่างไกลทะเลลำบากพวกเราเรียนรู้ให้เข้าใจนะมีเมียก็ไปบอกเมียมีสามีก็ไปบอกสามีมีลูกก็ไปสอนลูกแต่จะสอนลูกให้มันเชื่อเราต้องทำให้มันดูนะถ้าเรายังอารมณ์ร้ายเรายังติดอบายามุขติดยาเสพติดนะเรายังเจ้าชู้อยู่ไปสอนมันไม่เชื่อหรอกฝึกตัวเองให้ดีแล้วก็ทำให้ลูกมันดูทำตัวอย่างให้ดีค่อยๆถ่ายทอดธรรมะออกไปหลวงพ่อตั้งใจไว้เรื่องเดียวเท่านั้นยังไงธรรมะต้องไม่ดับลงในมือเราต้องส่งทอดออกไปให้ได้นี่ทีมที่ทำงานให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยกันทำเนี่ยมีปณิธานอันนี้ด้วยกันถึงช่วยกันทำมูลนิธิทำไลฟ์ทำอะไรทำซีดีทำหนังสือพอสมควรแล้วไปพักเพียรนะอย่าปล่อยเวลาให้หมดไปเปล่าๆ
หมายเลข3ครับฟังหลวงพ่อมา3 ปีเดือนที่แล้วมาวัดหลวงพ่อบอกว่าฟังอย่างเดียวไม่ได้ต้องปฏิบัติด้วยถ้าอยากพ้นทุกข์ต้องฝึกหนักเดือนครึ่งที่ผ่านมาจึงฝึกทำในรูปแบบและพยายามทำสมถะในระหว่างวันพบว่าจิตใจเปลี่ยนไปอยากให้หลวงพ่อชี้แนะเพิ่มเติมด้วยค่ะก็ดูดีขึ้นแล้วนะพยายามฝึกตัวเองไปใจเราล่องลอยไปก็รู้เราบังคับกายบังคับใจให้เคร่งเครียดเราก็รู้รู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นรู้ไปเรื่อยๆไม่บังคับมันแล้วก็ไม่ลืมมันฝึกอย่างนี้ใจมันจะพัฒนาขึ้นมาตอนนี้รู้สึกไหมใจเราโปร่งใจเราเบาขึ้นสบายขึ้นนะค่อยๆฝึกเราไม่ได้ฝึกให้ใจสบายหรอกใจสบายเป็นผลพลอยได้จากการมีปัญญาเห็นความจริงของร่างกายของจิตใจเป็นผลพลอยได้เท่านั้นแหละตัวความสุขนะไม่ใช่เป้าหมายเราพยายามฝึกนะจนใจมันเห็นความจริงแล้วมันจะวางยึดมากทุกข์มากยึดน้อยทุกข์น้อยไม่ยึดไม่ทุกข์หรอกก็แค่นั้นแหละไปฝึกอีกนะหมายเลข13ครับปัจจุบันชีวิตประจำวันจิตมีโมหะโกรธง่ายและขณะภาวนาก่อนนอนนั่งสมาธิสวดมนต์จิตจะชอบฟุ้งซ่านและหงุดหงิดใจสวดมนต์มาตั้งแต่เด็กแต่ไม่สามารถจำบทสวดมนต์ได้สักทีบทอะไรอันเนี้ยยาวมากเลยจำยาวๆไม่ได้ก็จำสั้นๆพุทโธธัมโมสังโฆอะไรสวดแค่นี้ก็พอแล้วสวดไปเรื่อยๆสวดไปทั้งวันพุทโธธัมโมสังโฆสวดไปนะใจเราฟุ้งซ่านก็รู้ใจเราสงบก็รู้ไม่ทำนะสวดไปพุทโธธัมโมสังโฆระหว่างคิดพุทโธธัมโมสังโฆไม่โมโหหรอกเผลอแล้วมันถึงจะโมโหได้พยายามนึกถึงสวดมนต์สั้นๆสวดไปเรื่อยๆสวดยาวไม่ได้ก็สวดสั้นๆไม่เห็นจะเป็นไรแค่ให้ใจมีเครื่องอยู่กับการสวดมนต์ไปแล้วพอใจเราหนีเราก็รู้ทันใจเรากลับมาเราก็รู้ทันใจเราตึงเครียดเราก็รู้ทันใจเราสบายเราก็รู้ทันฝึกอย่างนี้เดี๋ยวก็ดีเองแหละไม่แน่ใจว่าการปฏิบัติอยู่ในร่องในรอยไหมคะอยู่ดีขึ้นแล้วนะไปทำอีกทำอย่างที่หลวงพ่อบอกนะสวดมนต์แล้วก็รู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตใจไปสวดเฉยๆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันสบายใจก็รู้มันไม่สบายใจก็รู้มันสงบก็รู้มันฟุ้งซ่านก็รู้นะไม่ต้องไปหานะว่าตอนนี้สงบหรือไม่สงบตอนนี้สุขหรือไม่สุขไม่ต้องไปหามันนะให้ความรู้สึกมันเด่นขึ้นมามันรู้ของมันเองนะถึงจะใช้ได้หมายเลข46ครับส่งการบ้านครั้งแรกค่ะปฏิบัติด้วยวิธีการดูจิตในชีวิตประจำวันโกรธก็รู้ทันชอบก็รู้ไม่ชอบก็รู้ทันแต่บางครั้งจะมีความคาดหวังกับคนรอบข้างมากเกินไปจนเกิดทุกข์เรายึดคนรอบข้างนะเราก็ทุกข์เพราะคนรอบข้างแหละเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเราอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเราอยากให้เขาเป็นอย่างนี้เราอยากให้เขาไม่ทำอย่างนั้นอยากให้เขาไม่ทำอย่างนี้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากเฝ้ารู้เฝ้าดูไปอย่าว่าแต่คนอื่นเลยตัวเราเองก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากพอเข้าใจตรงนี้แล้วความจะอยากความจะยึดถือคนรอบๆตัวมันก็จะลดลงมันทำยากหลวงพ่อรู้การจะปล่อยวางคนรอบตัวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เรายึดมากเราก็ทุกข์โดยเปล่าประโยชน์มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาแต่ถ้าเราอยากให้เขาดีอยากให้เขาไม่ทำชั่วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็รู้ทันใจที่กังวลใจเราสบายแล้วสติปัญญามันจะเกิดนะมันจะรู้วิธี
ว่าควรจะปฏิบัติยังไงกับเขายิ่งเราไปใช้ความรุนแรงกับเขายิ่งไม่ได้ผลอย่างเงี้ยไปเคี่ยวเข็นไปบังคับอย่างผู้หญิงจะมีนิสัยขี้บ่นเยอะนะแต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เป็นนะเพราะผู้ชายยีนมันเสื่อมแล้วนะโครโมโซมมันเริ่มเสื่อมเป็นโครโมโซมผู้หญิงเยอะขึ้นแล้วอย่าขี้บ่นนะผู้หญิงไม่พอใจก็ไปชกไปต่อยไม่ได้ไงสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเก่งงั้นผู้หญิงทำอะไรไม่ได้ก็บ่นไปผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็อ่อนโยนนะก็เริ่มขี้บ่นเหมือนกันอ้อนลำพันอะไรเงี้ยเนี่ยค่อยรู้ค่อยดูไปนะถ้าเราใจเราสงบใจเราสบายแล้วมันจะรู้ว่าควรจะทำอะไรจะแก้ปัญหายังไงแค่ไหนทำได้แค่ไหนทำไม่ได้มีสเต็ปของมันแก้ทันทีทั้งหมดไม่ได้ทำไงจะปรับนิดหน่อยปรับเขานิดหนึ่งก็ยังดีอย่างเขาชอบกินเหล้าทุกวันเนี่ยทำยังไงไม่ต้องไปกินข้างนอกนะเดี๋ยวติดโควิดมากินที่บ้านอะไรเงี้ยค่อยๆหลอกเงี้ยนะค่อยๆปรับวิธีการสอนคนใกล้ตัวยากเป็นที่สองนะสอนตัวเองยากที่สุดสอนคนใกล้ตัวยากเป็นที่สองสอนคนอื่นง่ายพูดอะไรก็ได้ดูเขาสอนกันเต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหมทำไมนายกไม่ทำอย่างนี้ควรจะทำอย่างนี้ขืนเองเป็นนายกนะบ้านเมืองพินาศหมดละ สอนคนอื่นนั้นง่ายนะสอนคนอื่นง่ายไปฝึกเอานะทำใจตัวเองให้มันสงบสบายก่อนแล้วปัญญามจะเกิดจะรู้ว่าจะแก้ปัญหาอะไรแค่ไหนเมื่อไหร่มีเวลาด้วยหมายเลข71ครับโยมปฏิบัติตามแนวหลวงพ่อได้2 ปีกับ10 เดือนอยู่กับลมหายใจแล้วดูกายดูใจปีแรกเห็นกิเลสผุดขึ้นกลางอกเห็นใจที่ดิ้นอยู่ในกรงเห็นติดเพ่งติดดีค่ะมากราบถามหลวงพ่อว่ายังเพ่งอยู่ไหมหลวงพ่อเมตตาตอบว่าเดี๋ยวหายโยมเลยกลับไปดูตัวอย่างดีเห็นกิเลสร้ายซ่อนอยู่ลึกๆค่ะแล้วหลงบ่อยโทสะที่เกิดขึ้นเห็นใจที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขอกราบหลวงพ่อเมตตาช่วยชี้แนะด้วยค่ะเห็นนะเห็นถูกแล้วนะแต่ยังไม่ค่อยยอมรับนะงั้นเราเห็นสภาวะทั้งหลายแล้วใจเราไม่ชอบใจเราไม่ยินดีอะไรเงี้ยรู้ทันมันไปอย่างบางทีเราภาวนานะเราอยากจบเร็วๆอะไรเงี้ยก็รู้ทันความอยากของเราเห็นกิเลสแล้วอยากให้มันละเร็วๆก็รู้ทันความอยากของเราไปรู้สภาวะทั้งหลายด้วยความเป็นกลางตอนนี้เห็นหรือยังว่าตามองเห็นตัวนี้ก็กระเพื่อมหูได้ยินเสียงนะในหน้าอกเนี่ยกระเพื่อมจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดตัวนี้ก็กระเพื่อมมีความสุขก็กระเพื่อมมีความทุกข์ก็เพิ่มมีความดีก็กระเพื่อมมีความชั่วก็กระเพื่อมทั้งวันทั้งคืนถ้าเราเฝ้ารู้ถ้าเราเห็นตัวนี้นะเราจะรู้เลยชีวิตนี่ไม่มีอะไรดีเลยมีแต่ภาระมีแต่ของหนักเฝ้ารู้ไปทีแรกพอเห็นแล้วใจไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบใจเป็นกลางก็เห็นมันทำงานของมันไปเห็นบ่อยไหมตัวที่ไหวอยู่ในอกเนี้ยรู้อย่างว่ามันเกิดจากการกระทบอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบตัวนี้ก็กระเทือนขึ้นมาก็กระเทือนขึ้นมาก็ปรุงเป็นสุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างชั่วบ้างผุดขึ้นมานะเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเลยเห็นว่าทุกอย่างมันผุดขึ้นมาเองเราบังคับมันไม่ได้ห้ามมันไม่ได้นะแต่ใจมันไม่ค่อยเป็นกลางยังไม่ชอบมันอยากพ้นไปเร็วๆอะไรเงี้ยรู้ทันใจของตัวเองฉะนั้นกิเลสหลอกเราแล้วพยายามฝึกนะดีแล้วล่ะที่ฝึกมาหมายเลข85ครับก็ผมได้โอกาสส่งการบ้านหลวงพ่อครั้งแรกผมฟุ้งซ่านมากการปฏิบัติคือพยายามมีสติรู้กายรู้ใจพบว่าจิตหลงง่ายบ่อย
อยู่กับอารมณ์กรรมฐานไม่นานก็หลงคิดขอคำแนะนำหลวงพ่อถึงแนวการปฏิบัติด้วยครับขอบคุณครับใหม่ๆจิตมันเคยหลงมันก็หลงนะห้ามมันไม่ได้หรอกแล้วพยายามมีอารมณ์กรรมฐานไว้อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆหรือหายใจเข้าพุทออกโธอะไรเนี้ยทำไปเรื่อยๆแรกๆมันก็หนีหลงไปคิดนานๆต่อมาพอเราชำนิชำนาญขึ้นนะหายใจทีสองทีใจก็สงบแล้วมันอยู่ที่ชั่วโมงบินของเราอยู่ที่การฝึกของเราแต่จะไปอยากให้มันสงบเร็วๆเจริญเร็วๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากหรอกนะอย่างใจสงสัยรู้ไหมนะความสงสัยผุดขึ้นมาก็แค่รู้ไปนะความรู้สึกอะไรผุดขึ้นมาก็แค่รู้ไปเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราไปแล้วพอมีความรู้สึกอะไรมันผุดขึ้นมาเราคอยรู้เอาแล้วเราจะเห็นนะทุกอย่างมาแล้วก็ไปเลยอยากให้ดีเร็วๆไม่ดีหรอกนะดูไปสบายๆจิตใจอยู่กับตัวเองไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานไปพอเขาหนีไปสักพักหนึ่งค่อยรู้ทันนะก็อยู่กับอารมณ์กรรมฐานอีกเดี๋ยวหนีอีกรู้อีกหนีอีกรู้อีกมันจะรู้ได้เร็วขึ้นนะต่อไปนะจิตขยับตัวปุ๊บมันก็เห็นเลยนะอยู่ที่ชั่วโมงบินของเราอยู่ที่การฝึกของเราที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนใจร้อนไปนิดหน่อยหมายเลข115ครับอยู่ไหนครั้งหนึ่งเคยเห็นสภาวะเกิดดับทุกสเต็ปที่หลวงพ่อสอนเห็นตามระดับบางครั้งเหมือนไม่รู้เรื่องเลยขอให้หลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติต่อไปเจ้าค่ะอะไรไม่รู้เลยเดี๋ยวกันอ่านอีกทีสิครั้งหนึ่งเคยเห็นสภาวะเกิดดับทุกสเต็ปที่หลวงพ่อสอนเห็นตามระดับบางครั้งเหมือนไม่รู้เรื่องเลยขอให้หลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติต่อไปถ้าเห็นสภาวะนะแต่ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรนะเรื่องราวที่รู้มันแค่อารมณ์บัญญัติขอให้เห็นสภาวะท่านนะแค่เห็นสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดับไปนะเดี๋ยวมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นสิ่งใหม่ก็ดับไปเฝ้ารู้เฝ้าดูอยู่เท่านี้พอแล้วไม่ต้องรู้เรื่องไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สำคัญคือตัวสภาวะอย่างตอนนี้ใจเราล่องลอยรู้ว่าใจล่องลอยปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คือสมาธิมันไม่พอนะจิตมันไม่ตั้งมั่นไม่ถึงฐานใจมันลอยๆกว้างๆออกข้างนอกไปมันจะว่างๆไม่มีอะไรให้รู้หรอกนะหายใจพยายามหายใจนะอย่าดึงจิตคืนนะหายใจพุทหายใจออกโทนะทำไปเรื่อยๆพอใจมันเข้าฐานแล้วเดี๋ยวมันจะภาวนาต่อได้ถ้าใจไปติดค้างในว่างๆอยู่ข้างนอกอย่างนี้ไปไม่ได้หลวงพ่อก็เคยเป็นหลวงตามหาบัวท่านแก้ให้นะถ้าทำสมาธิอะไรจิตเข้ามาอยู่กับตัวเองแล้วมันจะดูสภาวะเกิดดับต่อไปได้ไม่งั้นจะว่างๆไม่มีอะไรให้ดูหรอกหายใจไปสบายๆหรือพุทโธไปสบายๆเนี่ยใจมันก็กลับเข้ามาพอใจเข้ามามันก็เดินต่อได้หมายเลข133ครับขอขมาพระรัตนตรัยและหลวงพ่อปัจจุบันภาวนาพุทโธดูลมหายใจเข้าออกครับเน้นเดินจงกรมเป็นหลักเพราะจะรู้สึกตัวได้ดีกว่าชีวิตประจำวันนึกขึ้นได้ก็หายใจเข้าพุทออกโธอยากขอคำแนะนำที่ถูกต้องด้วยครับต้องแก้ไขอะไรหรือไม่ครับก็ถูกแล้วนะหายใจเข้าพุทออกโธไปจิตหลงไปก็รู้หายใจเข้าพุทออกโธจิตไปเพ่งแน่นๆก็รู้นะเดินจงกรมไปจิตหนีไปก็รู้เดินจงกรมไปจิตมาเพ่งกายแล้วใจมันแน่นๆก็รู้ก็คอยรู้กายรู้ใจดูมันทำงานไปนั่นแหละไม่เผลอก็ไม่เพ่งแค่นั้นแหละนะ
ใจยังฟุ้งซ่านอยู่นะใจยังฟุ้งเก่งอยู่งั้นทำในรูปแบบนะเดินจงกรมก็เดินไปไม่ต้องห่วงเรื่องปัญญาเวลาจะต้องการทำความสงบอะแค่เห็นร่างกายมันเดินใจเป็นคนดูนะให้ใจมันอยู่กับอารมณ์มันเดียวคือการเดินนะพอใจมันมีกำลังแล้วค่อยไปเดินปัญญาต่อตอนนี้ใจไม่กำลังมันไม่พอถ้านั่งก็หายใจเข้าพุทออกโทไปนะไม่ห่วงเรื่องปัญญานะให้ใจมันมีแรงขึ้นมาก่อนตอนนี้ใจมันเบาไปโล่ง158ครับคนสุดท้ายครับใช้พุทโธเป็นวิหารธรรมเห็นใจรู้พุทโธเห็นใจที่เกิดคิดเห็นใจจะคร่ำครวญคำถามคือควรใช้พุทโธต่อไปหรือไม่คะใช้สิถ้าใช้แล้วมันเห็นสภาวะได้เราก็ใช้เลยนั่นแหละนะพุทโธแปลว่าผู้รู้สังเกตไหมสภาวะทั้งหลายมันของถูกรู้ความคร่ำครวญก็ของถูกรู้สุขทุกข์ทั้งหลายก็ของถูกรู้แล้วก็มีธรรมชาติเหมือนกันหมดเลยทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยล้วนแต่ผ่านไปทั้งสิ้นตัวผู้รู้เองเกิดแล้วก็ดับไปกลายเป็นผู้คิดก็มีเป็นผู้เพ่งก็มีงั้นในตัวเราในกายในใจของเรานะมีแต่ของเปลี่ยนแปลงตลอดเวลากระทั่งตัวจิตผู้รู้นะก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเหมือนกันที่ฝึกอยู่ดีแล้วนะฝึกเยอะๆจิตจะได้มีกำลังของจิตก็ดีขึ้นแล้วละแต่ว่ายังไม่พอนะใจหนีไปหรือยังหนีไปแล้วรู้ทันนะใจหลงไปคิดก็รู้ทันใจไปเพ่งก็รู้ทันนะรู้อย่างที่มันเป็นว่าเพ่งแล้วมันจะแน่นนะเนี่ยคอยรู้ไปเรื่อยๆนะพุทโธไปแล้วก็จิตใจเราเป็นยังไงรู้ไปเรื่อยๆดีแล้วละฝึกไปหมดละเชิญกลับบ้าน